สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับพินทีวีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการพิมพ์เอกสารนะครับแต่ว่าไม่ใช่พิมพ์ด้วยคีย์บอร์ดนะฮะแต่ว่าใช้วิธีพิมพ์ด้วยเสียงนะครับซึ่งจะอำนวยความสะดวกนะครับบางคนอาจจะพิมพ์ไม่ถนัดนะฮะบางคนอาจจะพิมพ์ช้านะครับแต่ว่าเรามีอีกวิธีหนึ่งก็คือการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับก็คือการเปล่งเสียงของเราเข้าไปนะครับโดยการลิงก์ลงใน Gmail นะครับถ้าเราเปิดใน PC เราก็สามารถที่จะก๊อปข้อความที่เราพิมพ์ด้วยเสียงเหล่านั้นนำมาแก้ไขต่ออาจจะ Copy ใส่ลงใน Word ประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้ง่ายนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นนะฮะเราจะต้องมีแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Google Doc นะครับโอเคเราสามารถที่จะดาวน์โหลดใน Play Store ได้นะครับโดยพิมพ์เดี๋ยวผมจะเข้า Play Store นะครับปึ๊บโดยการพิมพ์doc นะครับdoc นะครับแล้วก็ปุ๊บเข้าไปเลยนะครับเป็นของ Google นะครับอันนี้นะครับถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดเลยนะครับส่วนผมดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการเปิดนะครับโอเคหลังจากที่ทำการเปิดนะครับหลังจากที่ทำการเปิดนะครับเราต้องรู้ว่าบัญชี Google Doc ของเราอยู่ใน Gmail ไหนนะครับโดยการกดปุ่มที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับครับอันนี้จะแสดงเป็น Gmail นะครับ Gmail ของ Google Doc ของเรานะครับถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับบางคนอาจจะในเครื่องโทรศัพท์บางคนจะมีหลาย Gmail นะครับดูอย่างของผมมีประมาณ2 Gmail นะครับเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะให้ Google Doc อยู่ใน Gmail ไหนนะครับส่วนของผมก็จะให้อยู่ Gmail นี้นะครับโอเคนะครับหลังจากที่เปิดมาแล้วนะครับเราก็กดที่เครื่องหมายบวกนะครับเป็นการเพิ่มเอกสารนะครับปึ๊บอันนี้เขาจะมีตัวเลือก2ตัวเลือกนะครับก็คือเลือกเป็นเลือกเทมเพลตแล้วก็เอกสารใหม่ผมจะเลือกเป็นเอกสารใหม่นะครับปุ๊บโอเคนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าของ Google Doc นะครับโอเคหลังจากนั้นค้นหาไมค์นะครับปุ่มไมค์นะครับที่อยู่ในคีย์บอร์ดของเราในโทรศัพท์ของเรานะครับส่วนของผมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มเว้นวรรคนะครับโอเคนะครับกดค้างนะฮะคีย์บอร์ดของบางคนอาจจะไม่เหมือนแบบนี้นะฮะอาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆนะครับก็พยายามหาไมค์ในปุ่มคีย์บอร์ดนะครับหลังจากที่ได้แบบนี้เสร็จนะครับเราก็กดก่อนนะครับกดหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะซ้ำซ้อนนะฮะนี่คือผมพูดเมื่อกี้ก็คืออักษรมันจะเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลบก่อนนะครับโอเคนะครับอันนี้คือจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มลงมือการบันทึกนะครับจะมีเมนูขึ้นว่าแตะเพื่อพูดนะครับผมจะแตะปั๊บผมจะบันทึกเสียงทันทีนะครับโอเคนะครับกระบวนการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติเป็นแนวคิดหรือความเชื่อที่สนับสนุนให้คนเราปฏิบัติสิ่งต่างๆด้วยตนเองตามความสนใจตามความถนัดและศักยภาพด้วยการศึกษาค้นคว้าฝึกปฏิบัติฝึกทักษะจนถึงการเรียนรู้ด้วยตนเองเพราะเชื่อว่าหากคนเราได้กระทำจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นเป็นแรงจูงใจให้เกิดการเรียนรู้ผู้เรียนจะสนุกสนานที่จะสืบค้นหาความรู้ต่อไปมีความสุขที่จะเรียนโอเคนะครับอันนี้คือผมได้บันทึกเมื่อกี้นะครับโอเคหลังจากที่เราทำการบันทึกเสร็จนะครับหลังจากที่เราทำการบันทึกเสร็จนะครับผมจะลองไปเปิดใน PC ดูนะครับว่าจะลิงก์กันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหน้าจอ PC นะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมได้อยู่หน้าจอ PC แล้วนะครับเราก็ทำการเข้าสู่เมนูเราเข้าสู่บัญชี Google Drive ของเราได้เลยนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นนะฮะเลือกจุด3ขีดตรงนี้นะครับ9จุดตรงนี้นะครับเลือกเป็น Drive นะครับโอเคนะครับเลือกเป็น Drive นะฮะหลังจากนั้นเราก็ล็อกอินลงใน Gmail ที่เราคุยลงในดอกเมื่อกี้นะฮะว่าอยู่ Gmail ไหนนะครับเราต้องล็อกอินให้ถูกต้องนะครับของผมอยู่ใน Gmail นี้นะครับปึ๊บเข้าไปได้เลยนะครับโอเคใส่รหัสผ่านตามปกตินะครับปึ๊บรอสักครู่นะครับปึ๊บหลังจากเข้ามาเสร็จนะครับไฟล์ที่เราบันทึกเสียงเมื่อกี้จะอยู่ข
ข้างหน้าสุดเลยนะครับถ้าใครหาไม่เจอก็พยายามคลิกที่ Drive ของฉันนะครับแล้วก็พยายามหาดูนะครับเป็น Google Doc นะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็ทำการเข้าไฟล์นี้เลยนะครับเนี่ยครับก็คือไฟล์ที่เราทำการบันทึกเมื่อกี้นะครับเราก็สามารถที่จะcopy นะครับคัดลอกนะครับแล้วก็ไปวางในเป็น Word ของเราได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะจัดหน้าจัดอะไรจัดฟอนต์อะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองวางเลยนะครับpass เลยนะครับหลังจากนั้นก็เราก็สามารถที่จะทำการเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับโอเคทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับโดยเราที่ไม่ต้องไปพิมพ์ให้เมื่อยนะครับบางคนอาจจะพิมพ์ช้านะครับแต่ถ้าอันไหนที่เราไม่ค่อยหนำใจอยากจะพิมพ์งานต่อเราก็สามารถที่จะเอาแบบเรียลไทม์ได้ก็ได้นะครับโดยการกดแตะเพื่อพูดเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะครับเรามาอยู่ในจอโทรศัพท์ใหม่นะครับแตะเพื่อพูดใหม่นะครับก็คืออย่างเช่นการเรียนรู้ผ่านโครงงานการเรียนรู้ด้วยโปรแกรมผ่านโครงงานเป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญรูปแบบหนึ่งโอเคนะครับหลังจากที่เนี่ยครับก็คือจะทำการอัปเดตแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับเราก็สามารถที่จะ Copy อันนี้ใหม่แล้วใส่ลงใน Microsoft Word นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือทิปง่ายๆนะครับสำหรับการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับโดยเราไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดนะครับบางคนอาจจะพิมพ์ช้านะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ Pins TV นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย